โอเคสวัสดีครับอันนี้ก็ดึกมากแล้วบอกเลยว่าเทสเยอะมากไม่ใช่แค่ผมเทสด้วยนะต้องรบกวนเพื่อนผมไปเทสด้วยแบบโคตรหลายเทสคือวันเนี้ยผมจะมาพูดถึงเรื่องเจาะลึกเกี่ยวกับซิมูลคัมที่แบบหลายๆคนยังสงสัยกันอยู่เนาะสำหรับทีมน้ำแข็งซาเมียกับฟลิกอะไรมันดาเมจเดียวกันแน่ทั้งแบบการเล่นจริงหรืออะไรก็ตามเนาะคือวันเนี้ย ผมยังไงเดียมีมีเพื่อนไต่หอแล้วใช้ฟลิกมาตลอดแล้วมันติดแล้วเขาก็แบบไปใช้ซาเมียแล้วมันก็แบบเฮ้ยเขามาบอกผมว่าซาเมียมันเจ๋งมากเลยที่แบบใช้ผ่านหอจนแบบวันนี้เขาขึ้นไปที่หนึ่งของสกาเลตได้ละผมก็เลยแบบเฮ้ยน่าลองก็คือคิดว่าน่าจะดีผมก็เลยมาทำตัวเทสตอนแรกอะผมใช้ Matrix ชิโรในการเทสเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูช่วงแรกเนาะ คือด้วยโลจิกอะเริ่มต้นมาการเทสอะถ้าเกิดผมใช้ซิมูลคัมซาเมียแล้วผมก็ใช้แมทริกชิโรนะแล้วผมก็ใช้แมทริกชิโรด้วยที่ฟิก4 อันแบบนี้อ่าคือแมทริกชิโร4 อันน่ะผลมันคือเมื่อเราเข้าต่อสู้มันจะได้บัฟ35 วิเนาะที่เกณฑ์20%แล้วซิมูลคัมซาเมียซิมูลคัมซาเมียเนี่ย คือเราตีต่อฮิตอะฮิตหนึ่งอะไม่ใช่ดิมันจะได้บัฟทันทีถ้าเราไม่โดนตีเลยคือมันจะเกณฑ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนี่มันบวกเลยเห็นปะมันขึ้นอันนี้ให้4% up to fight stack อันนี้คือ fight stack แล้วนะก็คือมันได้เลยเนาะตั้งแต่เริ่มไฟซึ่งตอนเริ่มไฟอะสมมตินะตอนแรกอะเรามาแบบกดปืนน้ำแข็งกดมิสไซล์กดแยกล่างกดโล่โคนัทเริ่มไฟปุ๊บเรากดแบ็คโคเรากดโล่ เราใช้สกิลอัดเข้าไปช่วงแรกนะอย่างเงี้ยอัดเข้าไปซาเมียมันได้ผลไปแล้วไงตอนเนี้ยเออแต่ว่าฟลิกอ่ะมันจะค่อยๆขึ้นทีละ2.4จนครบ10อ่าทีเนี้ยแปลว่าซาเมียเบิร์ดช่วงแรกรวมกับชิโร่อะชิโร่อ๋อมันต้องไปตีให้โดนก่อนนะตีผมไปตีให้ดูแปะนี่เพิ่มดาเมจ เพิ่มดาเมจนะเป็นแบบ Final Damage 20% 35 วิซึ่งมันต้องเบิร์ดดาเมจได้เยอะมากๆคือซิมูลค่าซาเมียมันต้องเวิร์กมากๆเลยผมก็เลยแบบลองเทสดูเหตุผลที่มันเวิร์กมากเพราะว่าฟลิกอ่ะมันขึ้นแค่2.4 วิอ่าทุกๆ3 วิคือถ้าเราอยู่ในไฟ5 วิก็คือก็คือยังคงอยู่ไปเรื่อยๆจนเวลาจะออกนอกไฟครบ5 วิมันก็จะหายไปนะก็หายไปทีละหนึ่งนะรู้สึก ก็เป็นว่าเนี่ยทีละ2.43 วิ10สแต็กต้องใช้30 วิในการได้24%คือเราเซตลีลิกอะไรเสร็จเราเข้าไฟปุ๊บบัฟเด้ง2.4แล้วค่อยๆเด้งทีละ3 วิคือ3 วิขึ้น2.4เป็น4.8เป็น6อะไรนั่นอะ6.2ว่ะเขาค่อยๆเด้งไปคือแบ็คโฮดิชาร์ดทุกอย่างที่เราลีลิกที่เราเซตไว้มันอยู่ประมาณ10 วิอะมันหมดใน10 วิ บัฟเพิ่งได้ไปแค่3 ครั้งดาเมจเพิ่งบวกไปแค่6% 7%ป่ะ4 32 7.2%อะไรเงี้ยคือมันน้อยมากกับซาเมียที่มันบวก20%ทีนี้เรามาดูตอนเทสกันคือผมเทสไว้อันนี้นะอันเนี้ยผมเทสฟิกไว้เดี๋ยวผมเปิดโน้ตแพดใหม่คือผมมีดูตัวเลขแล้วแกะกันแบบนานมากคืองงคือผมงงกันอยู่นานอ่ะอันนี้ฟลิกนะฟลิก แล้วก็เป็นเบสแอ t แทกกับไฟน a ลแอ t แทกแล้วกันเขียนเต็มก็ได้เบสตัวใหญ่ไปปะแบบนี้นะอันนี้คลิปอันนี้คลิปนะนี่นะผมใช้ฟิกนะแล้วก็เมทริกเนี่ยผมใช้ชิโร่ตามนี้เลยก็คือจะเทสด้วยชิโร่หมดนะแล้วก็ใช้ลีลิก
วูดตั้งแต่ตอนเริ่มด้วยทีเนี้ยมากอเลยนะคือผมขอกอเลยนะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้น่าจะมีอะไรพลาดผมผมเลยหยุดไปคือน่าจะมีแบบสกิลหรือพับบัฟพาสซีฟอะไรคูลดาวน์ยังไม่เสร็จหรือสักอย่างอ่ะผมเลยหยุดไปนะอ่าเมื่อกี้ผมอันเนี้ยที่เห็นเนี่ยคือผมมันเป็นวิธีเคลียร์บัฟเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วผมก็เปลี่ยนกลับเพื่อเคลียร์บัฟตัวเองไม่ให้มีบัฟเหลือแล้วนะแล้วก็ดิชาร์จกลับมาที่เนี่ยเหลือติ่งหนึ่งนิดๆหน่อยๆแล้วก็2 จุดสอง2สแต็กของหลินนะคือการที่จะเริ่มด้วยแบบนี้ทุกครั้งก็คือพยายามให้มันแบบเท่ากันให้หมดแล้วก็เริ่มไปปั๊บผมจะเอาที่1 นาทีให้ดูก่อนอันนี้คือดาเมจที่1 นาทีนะ60 เซกแล้วกันอยู่ที่12.2อันนี้คงเป็นคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะว่าผมไม่ทำละเหนื่อยกับเรื่องนี้ละเดี๋ยวจะมีแบบ2 นาทีให้ดูทีนี้ต่อไปที่2 นาทีปั๊บ2 นาทีเราจะทำได้25.4กับ62.6ผมจะกรเร็วๆเลยนะไม่อยากให้คลิปมันยาวแล้วเราจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันคือที่เทสหลายรอบอะเพราะว่าแต่ละรอบมันก็เล่นไม่เหมือนกันแบบสัทีเดียวแล้วก็มีเรื่องค่าคริติคอลด้วยทำให้แบบเราต้องทดสอบหลายรอบหน่อยหนึ่งคือตัว Damage Final อะมันคือรวมค่าคริติคอลไปด้วยส่วนตัวเบสอะมันก็ไม่ได้รวมค่า Damage คูณ Damage หลังที่คูณทำให้เราก็ต้องมาเทสหลายๆรอบแหละเพราะว่ามันบอกอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยเราต้องดูทั้ง2 ค่าแล้วก็มาเฉลี่ยกันเองนะแต่ในหลายๆรอบว่าอะไรมันดีกว่ากันอะเออเนี่ยมันค่อนข้างแกว่งนะอันนี้อาจจะไม่มีคีย์ไงคือคีย์อาจจะซวยมากๆไม่ค่อยออกอะอ่านี่ผมใช้ผมเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะดูก่อนอืมใช่ก็ยังเป็นฟิกอยู่นะดูจากบัฟข้างล่างแล้วก็ไปต่ออีกรอบน่ารู้สึกจะ3 รอบนี่แหละไม่ใช่4น่าอ่า11.5กับ29.1ที่ให้ดูแบ่งอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีเรื่องชิโร่เนาะคือชิโร่มันบัฟแค่30 วิจริงอะแต่ว่าพอเฉลี่ยใน1 นาทีแล้วอะมันเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยคือมันต้องใช้ค่าเฉลี่ยเอาเฉลี่ยแบบจากบัฟ35 วิถ้าเฉลี่ยไปเป็น1 นาทีอะบัฟมันจะส่งผลแค่ไหนมันก็ต้องแบบเทียบเอาเพราะว่าเพราะว่าซิมูลค่าของฟิกมันเต็มที่ที่35มันจะได้บัฟเต็มที่30 วิหลังจากนั้นถึงจะได้บัฟเต็มนะแปลว่ายิ่งผ่านไปนานๆอ่ะฟิกเฉลี่ยออกมาดาเมจจะดีกว่าจะดีขึ้นแล้วกันผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันดีกว่าซาเมียนะโอเคซาเมียที่60 วิน่าจะอยู่ในคลิปนี้ด้วยไหมดูก่อนนี่ผมเปลี่ยนเห็นไหมนี่นะผมเปลี่ยนเป็นซาเมียแล้วนะแล้วก็อันนี้ล้างบัฟปกติไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากกว่านี้ละนี่ก็ดูที่แถวบัฟนะนี่2อันนี้ผมไม่ได้รอเต็มไม่เป็นไรนิดหน่อยก็ดูกันเอ๊ะแล้วรอบนี้เหมือนผมลืมอะไรบางอย่างอีกแล้วน่าจะนี่สกิลของลินมั้งสแต็กไม่ครบอ่าล้างบัฟ2 สแต็กไปต่อไปที่1 นาทีนะอืม
10.1 30.1แล้วก็ซาเมีย2 นาที 20.7 กับ 58.6อันนี้ผมใช้อะไรวะก็ยังซาเมียนะเห็นดาบ5 เล่มปะไม่มีฟิกขึ้นถูกแล้วอันนี้ก็ยังซาเมียอยู่วันนี้ผมเทสซาเมียเป็นหลายรอบมากเลยเนี่ยไม่ได้รู้ตัวเลยคือจำไม่ได้ดาเมจพอๆกันนะดาเมจดูคงที่21.8กับ60.6อ่าทีนี้เดี๋ยวผมไปอีกคลิปหนึ่งอันนี้เออต้องอันนี้คือเทสซาเมียก็อันนี้เปิดคลิปมาก็เนี่ยนะใส่ชิโร่ใส่หลินแล้วก็2 โค 2ซาเมียแล้วก็ซิมูลาคัมเป็นซาเมียนะก็ยังออกมาที่โอ้กดผิด11 30.6อันนี้ก็คือใช้ลีลิกเขาเห็นนะว่าผมใช้ลีลิกยิ่งทำให้ซาเมียควรจะต้องทำดาเมจได้ดีกว่านี้เอาจริงๆคือผลตอนนี้มันออกมามันเป็นแบบเนี้ยอ่ะมาดูรวมๆอันนี้เนี่ยที่60 วิอ่ะคือ Final Damage เนี่ย30หมดเลยของซาเมียเนี่ย30 30 30แต่ว่าของฟิกเนี่ยมันอยู่ที่31 30 29ก็อาจจะเหลือ30ก็โอเค30เท่ากันแต่พอเวลาผ่านไป2 นาทีอ่ะเราจะเริ่มเห็นว่าเนี่ยมันเป็น62 56 60มันมีความแกว่งอันนี้ตอบยากจังแต่ว่าของซาเมียมันเป็น58 60 60ก็คือมันพอๆกันเลยคือฟิกอาจจะดูดีกว่านิดหน่อยหรือเปล่าวะเดี๋ยวทีนี้ผมมีเทสซาเมียต่อนะเอาเอาให้จบเลยไหมคือเนี่ยเขาบอกเลยว่าทั้งคืนก็อยู่ตรงนี้แหละ คือจริงๆผมมีตัวเทสมากกว่าที่ผมเทสเองด้วยเดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขให้ดูคร่าวๆนะว่ามันเป็นยังไง11กับ29ก็อยู่ประมาณเนี่ย11.1กับ29.9แล้วที่2 นาที22.5กับ59.7คือผมมาเทสซาเมียหลายแล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะแรงกว่าฟิกอันนี้ใช้ซาเมียอยู่นะที่1 นาที10โอ้10กับ30.1เฮ้ยทำไมเสียงเกมมันเงียบๆวะอ๋อเพราะว่าผมอยู่หน้านั้นโถเงียบมาตั้งนาน30.1แล้วเดี๋ยวมาดูที่2 นาทีกัน
21.9 62.1อ้าวเฮ้ยก็ดูเท่าๆกันนะงั้นน่ะไม่ได้ไม่ได้ต่างนี่ผมไม่ได้ดูผิดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอกลับมาคลิปฟิกแป๊บหนึ่งนะก็น่าจะถูกแหละไม่น่าผิดเพราะนี้ก็อันนี้อันนี้ใช้ฟิกแหละถูกแล้ว10สแต็กอันนี้12.2 31ผมดูถูกคลิปใช่ไหม12.31โอเคถูกคลิปแหละแค่เช็คนะว่าผมดูถูกคลิปใช่ไหมเดี๋ยวดูผิดจะเป็นเรื่องเอาเออแล้วอ่ะมาดูหน้านี้ก็ผลเทสออกมาเนี่ยเป็นการเทสกับหุ่นนะอันเนี้ยก็คือตามนี้เลยออกมาแบบค่อนข้างจะเท่ากันแต่ต้องอย่าลืมนะว่าฟลิกอะมันได้ตัวทองแต่ซาเมียไม่มีตัวทองอันนี้คือผลเทสเนาะทีนี้ผมอะก็เลยไปถามเพื่อนให้เพื่อนมาเทสคือจริงๆเหมือนตอนเทสพอมาผลออกมาเหมือนฟิกจะแรงกว่านะทีนี้ผมให้เพื่อนเทสมาดูผลที่เพื่อนผมเทสอ่าอันนี้คือสแตทนะอ่าสแตทไม่หมูอ่ะสแตทแบบวานอ่ะอันนี้ก็ไปอยู่ในท็อปสกาเลตแล้วกันให้เขามาช่วยเทสให้ทีเนี้ยผมแคปรูปตอน2 นาทีไว้อ่าอันนี้เป็นฟลิกนะเอ่อที่2 นาทีผมทำดอกจันไว้แล้วจะได้ไม่ซ้ำ26.3แล้วก็ไฟนอลที่59.4ใช่ฟิกเปล่าวะลืมเฉยเลยแล้วฉันจะดูอย่างไรใช่แหละอันนี้ไม่มีเลข 10ใช่เมื่อกี้คือฟลิกอันนี้คือฟลิกส่วนอันนี้คือซาเมียทำตัวเลขได้21.3กับ55.2เนี่ยเห็นไหมว่าดาเมจอะที่เขาเทสมากลายเป็นว่าฟิกแรงกว่าเลยนะของคนนี้เทสคืออันเนี้ยเขาเทสแบบไม่กดลีลิกผมใช้คำนี้แล้วกันเทสแบบไม่กดลีลิกคือคือผมไม่ได้เล่นเองไงคือเขาเทสให้ผมดูผมนั่งดูผมก็นั่งแคปหน้าจอมาตอนที่เขาดูคือเขาสตรีมให้ผมดูเออทีเนี้ยผมก็เลยข้องใจว่าเอ้ยทำไมเขาเทสมาเป็นแบบนี้แล้วเขาคือคนที่บอกว่าใช้ซิมูของซาเมียแล้วเขาผ่านไปก่อนไปอีกเบิ่มๆเลยผ่านไปเป็นหลายชั้นเลยชั้น400บวกแล้วนะแบบ420430บวกเลยอยู่ในสกาเลตแล้วก็แบบขึ้นไปไกลมากทีเนี้ยผมก็เลยสงสัยว่าเอ้ยทำไมการที่ผมตีหุ่นแล้วให้เขามาช่วยตีหุ่นดูแล้วเทสออกมาแล้วผลนี่เป็นแบบนี้แล้วคือไม่ใช่เทสรอบเดียวนะคือผมเทสกันหลายรอบผมมีจดตัวเลขไว้แบบคร่าวๆนะเอ่อยังไงดีเปิดได้ไหมวะคือผมจดแบบผมเข้าใจคนเดียวอะคือไม่รู้ว่าเนี่ยซาเมีย21ฟิก26ไฟนอลดาเมจ55กับไฟนอลดาเมจ56เอ่อมันจะมีเนี่ยคือผมก็เทสหลายรอบคือไอ้ที่จดตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่ผมเทสเองนะเป็นเพื่อนผมเทสแล้วก็ในแต่ละรอบมันจะมีแบบจุดผิดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเขาลองกดอย่างอื่นอ่ะซึ่งผมก็จดแยกไว้ซึ่งโดยสรุปแล้วอ่ะฟลิกอ่ะสูงกว่าซาเมียอย่างรอบเนี้ยแมทริกซากิก็คือเขาเปลี่ยนแมทริกจากชิโร่ออกเป็นซากิเนาะแล้วก็ใช้เนี่ยก็ฟลิกก็ทำได้27เลยโดยที่ซาเมียแค่19เอง อันนี้คือคนอื่นเทสด้วยนะไม่ใช่แค่ผมคือผมข้องใจว่าเอ๊ะทำไมผมใช้ฟิกแล้วมันถึงแบบเท่ากันหรือดูดีกว่าซาเมียนิดๆก็เลยให้คนอื่นลองเทสดูซึ่งมันก็ได้ผลตัวเลขที่ไปในทางเดียวกันหรือเท่ากันนะทีเนี้ยก็นั่งคิดกันแบบหัวแตกออกมาแกะตัวเลขฟอร์มูลาอะไรออกมาแกะสูตรตัวเลขอ่ะสุดท้ายก็หาคำตอบไม่ได้นะคือไม่รู้ว่าเพราะอะไรคือต้องบอกว่าตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเพราะอะไรเลยแต่ผมไปเทสในใบก่อนหลังจากนั้นน่ะหลังจากที่วงแตกกันแล้วเขาแยกย้ายกันแล้วผมก็ไปเทสในใบก่อนคนเดียว ก็อันนี้เลย อันเนี้ยผมลองตีแค่1 นาทีแค่30 วิคือเซตอัพตอนแรก
เนี่ยเซตอัพตอนแรกแล้วก็ไป30 วิผมกอเลยได้ไหมอันนี้คือเซตแบบเต็มสูบแล้วนะคือใส่ลีลิก6 ช่องอ่ะกดหมดเหลืออีก8 วิผมเปิดไปเต็มแล้วกันเนี่ยเนี่ยคือมันเหลือประมาณเนี้ยอันนี้ที่30 วินะแล้วพอไปใช้ซาเมียโอ้ยจะเปลี่ยนคลิปทำไมวะลืมอันนี้นะอันนี้เมื่อกี้อยู่นี่นะที่30 วิคือแถวๆนี้แล้วทีนี้ผมก็ออกมาเปลี่ยนผมบอกมาเปลี่ยนแค่ซิมมูลค่าอย่างเดียวตรงนี้เห็นปะเนี่ยก่อนอันนี้ผมไม่มีอะไรเลยเปลี่ยนหน้าสแตทแล้วก็เปลี่ยนซิมมูลค่าแล้วก็เข้าไปในไวกรเลยทีเนี้ยก็เทสใหม่อันเนี้ยก็กดลิลิกเซตอัพกดโลโคนัทกดเปลี่ยนอะไรเป็นใช้แบ็คโคด้วยกดโลเนี่ยกดโลแล้วดูดิดาเมจช่วงแรกคือแบบเยอะเยอะมากคือเยอะเห็นเลยว่าเยอะกว่าฟิกเยอะในช่วง30 วิคือต้องบอกว่ามันเยอะจริงนี่คือขนาดนี่คือขนาดตัวฟอร์ b บอทมันดิ้นด้วยนะดาเมจได้เนี่ยดูอย่างนี้ก็ได้คือได้เยอะกว่าใช้ฟิกค่อนข้างเห็นผลเลยทีเนี้ยทีเนี้ยคือผมก็มาเอะใจว่าเอ้ยถ้าเกิดผมลองแค่30 วิมันตอบอะไรไม่ได้มันบอกได้มันบอกอะไรไม่ได้จริงๆเพราะว่ายังไงซาเมียก็ต้องแซงเพราะว่าฟิกมันไม่ได้บัฟไงฟิกมันได้บัฟเต็มที่30 วิไงเออแล้วซาเมียได้บัฟ30ตั้งแต่วิแรกแล้วเขาใช้ลีลิกฟูลบัฟไปแล้วผมเลยงั้นมาลองลองเล่นแบบฟูลเลยลองเล่นแบบฟูลเลยก็คือเล่นจนจบเออแล้วก็หาเหตุผลว่าทำไมซาเมียถึงดีกว่าทั้งที่ตอนเทสกับคุณแล้วฟิกมันดีกว่าเอออันเนี้ยเขาผมมาเทสดูคือก็ไม่รู้ว่ายังไงดีลองดูก่อนเราดูไปก่อนมันจะเบื่อไหมถ้าเกิดใครใครว่ามันน่าเบื่อหรืออะไรก็กดกอไปตอนจบก็ได้นะผมเปิดไว้ให้มันจบแล้วกันจะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยคือซาเมียตอนเนี้ยนี่ใช้ซาเมียนะเลี้ยงบอสอยู่ในวงได้เกือบตลอดดาเมจแทบไม่ตกเลยในรอบเนี้ยแล้วนี่ยังไม่โดนตีนะค่อนข้างเป็นรันที่เพอร์เฟกต์ทีเนี้ยดูผมติดแข่งใช่ไหมแต่ผมมีดิชาร์จเนี่ยก็ใช้ดิชาร์จไปเพื่อออกจากน้ำแข็งแต่ผมรู้ตัวช้าไปหน่อยคือก็บอกพูดกันตามตรงเลยว่าผมใช้ฟิกเป็นหลักมาตลอดเนาะตอนผ่าน420ครั้งแรกผมก็ใช้ฟิกนะอันนี้ชั้น420นะแล้วผมมาลงซ้ำเพื่อเทสตัวนี้โดยเฉพาะอันนี้ออกนอกวงไปหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรไม่น่ามีผลอะไรมากถ้าโดนตีเราก็ใช้ดีชาร์จใช้อะไรดึงให้ดึงกลับเข้าไฟให้เร็วมันก็ถือว่าเล่นได้นะทำแข่งกับซาเมียเนี่ยเวลาดีด้วยนะเหลือตั้ง30 วิตอนนี้บอสใกล้ตายแล้ว24 วิ20 วิตัวแข่งอยู่ยังชนะได้เนี่ยเหลือเลยทีนี้ผมก็ออกมาแล้วก็เปลี่ยนซิมมูใหม่นะไปเป็นฟิกนะนี่เปลี่ยนเป็นฟิกแล้วนะแค่นี้เลยแล้วก็เข้าไบกรใหม่เซตอัพเหมือนเดิมคือผมใช้เซตอัพนี้มาตลอดมันก็กดตามนี้เลยแต่ปกติผมใช้ลิ้นเปิดนะ
แล้วค่อยเอาหลินแล้วค่อยเอาฟิกกลางแต่ว่าเอ่อก็คือกลัวโดนตีแล้วกระเด็นในรอบนี้แหละก็เลยแบบกลางฟิกก่อนเพอรอบที่แล้วก็ใช้กลางฟิกก่อนเหมือนกันเนี่ยเราจะเห็นว่าข้อดีของฟิกคือบอสติดโล่เราฟันไม่ต้องสนได้คือเราไม่ต้องกลัวเลยว่าบอสจะตีเราหรือเปล่าเราก็ใส่ไปเนี่ยเราไม่ต้องหลบนี่ก็ถือว่ายังทำได้ดีนะบอสยังอยู่ในวงจนโล่แตกไปแล้วแล้วก็ยังกิ้งมาอยู่ในวงคือฟอสว่าเป็นตัวที่โล่แตกแล้วมันถอยไกลมากแล้วมักจะออกนอกวงฟิกเออที่อยากให้ดูไฟทั้งหมดที่คือไม่ใช่อยากยังไงเดียที่ยังเปิดไฟให้ดูไม่ได้กออ่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันมีความคาดเคลื่อนหรือแฟกเตอร์ที่บอสมันจะดิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยความเพอร์เฟกต์ของลั่นแต่ละลั่นด้วยก็เลยต้องเปิดให้ดูสำหรับคนที่อยากดูแล้วกันคนที่ไม่อยากดูก็ข้ามได้ไม่เป็นไร แต่ตอนตีต้นไม้ที่ผมกดข้ามเพราะว่ามันไม่ไม่ได้มีแฟกเตอร์ว่าต้นไม้จะดิ้นหนีผมไงหรือต้นไม้จะตีให้ผมกิ้งมันไม่มีไงผมก็เลยกอไปจะบอสจะตายเอาเวลาก็จะหมดนะก็ก็เท่าเท่าที่ดูอะอย่างตอนเนี้ยก็บอกได้เลยว่าซาเมียแรงกว่าจริงๆเวลาใช้จริงทีเนี้ยไอตัวเหตุผลนะเดี๋ยวรอจบเดี๋ยวผมสรุปให้ทีเดียวแล้วกันระหว่างนี้ว่างๆก็ ใครสงสัยอะไรมีคำถามอะไรที่ไม่ใช่เรื่องซิมูลค่าเนี่ยโอเคไหมถามได้เลยนะแต่ถ้าเป็นซิมูลค่านี่คือถามได้ตอบก็จะตอบตามที่เคยเทสจะไม่มาเทสใหม่แล้วนะนี่คือคลิปสุดท้ายแล้วนะไม่มีต่อจากนี้แล้วนะกูก็บอกเลยว่าเหนื่อยอ่ะวันนี้เออเนี่ยไม่จบนะเกือบจบคือก็ก็จะสรุปเลยว่าว่าซิมมูของซาเมียแรงกว่าของฟิกจริงเวลาใช้งานจริงส่วนเหตุผลที่ผมไปเจอมาที่ผมรู้สึกได้เลยนะคือซิมมูของซาเมียมันเบิร์ดดาเมจช่วงต้นเร็วมากพอเร็วมากปุ๊บมันเข้าเฟสเลือดต่ำกว่า60%เร็วทำให้แมทริกโคทำงานได้เออแปลว่านั่นแหะคือเหตุผลที่ทำให้ซิมูลค่าของซาเมียดีกว่าของฟิก ก็คือว่ามันเข้าเฟสเร็ว เข้าเฟสเลือดน้อย เข้าเฟสต่ำกว่า60%เร็วโคแมทริกโคที่ทำให้คีย์แรงขึ้นเมื่อเลือดต่ำกว่า60%เลยทำงานได้ดีได้เร็วทำให้จบได้เร็วแล้วกันอันนี้ก็คือสรุปทั้งหมดต่อมาก็คือการเลือกใช้งานคือถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไต่ใบกรอยู่แล้วยังติดชั้นที่มันแบบสูงสุดของตัวเองตอนนี้แล้วอยากจะไปต่อก็แนะนำนะว่าใช้ซิมูซาเมียอาจจะช่วยชีวิตคุณได้ไปได้ไกลขึ้นจริงๆจากการเทสแล้วมันก็ดูน่าจะเป็นจริงด้วยก็คือเป็นจริงนั่นแหละแต่ว่าในสถานการณ์อื่นๆทั่วๆไปผมมองว่าใช้ฟลิกยังดีกว่าสมมุติว่าคุณไปลงคอนเทนต์อื่นไปลงฟอนเทียฮาร์ดอะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นวานแล้วใช้ซาเมียได้ไม่มีปัญหาคือเขาจบบอสได้เร็ว คือเบิร์ดบอสชุดเดียวตายมันไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่ใช้ซาเมียเลย เพราะว่าฟิกคุณต้องรอ30 วิเพื่อได้บัฟเต็มถูกไหม แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดไฟที่นานกว่านั้นนะแล้วคุณลงกับเพื่อนแล้วคุณกลิ้งแล้วคุณตายดาเมจคุณหายคุณโดนเลดกวางฮาร์ดตบตายอย่างเงี้ยคือโดนตีโดนไถโดนไถไปเรื่อยๆโดนควิดตายเพราะว่ามันใช้ซาเมียไงคุณโดนไถได้ไม่มีไฮเปอร์บอดี้แต่ใช้ฟิกมันมีไฮเปอร์บอดี้ไง ดาเมจคุณจะคงที่ทุกๆรอบที่คุณลง จะลงฟอนเทียฮะจะลงเลดอะไรก็ตามดาเมจจะคงที่เพราะว่าคุณสามารถกดคอมโบที่คุณคิดและคุณวางแผนไว้ได้100%เกือบ100%แล้วกันเพราะว่าจะมีบอสวิ่งหนีคุณเนาะแต่มันก็คือทำได้ดีที่สุดตรงนั้นแหละดาเมจก็จะคงที่แต่ถ้าคุณใช้ซาเมียมันมีแฟกเตอร์เพิ่มขึ้นมาคือถ้าเกิดบอสตีคุณโดนจังหวะนั้นแล้วคุณกดสกิลไม่ได้หรือเอ่อ คุณแดดหลบบอสแทนที่จะได้ใช้จังหวะนั้นตีหรือซากิจะทำแฟนตาเซียแต่จังหวะบอสตีเลยต้องหลบพอหลบเสร็จปุ๊บ
วงหลินมันวงหลินมันเด้งดิชาร์ดให้คุณจาก C5 จนมันเต็มหลอด พอคุณจะใช้ซากิตีแฟนตาเซียพอติดแฟนตาเซียปุ๊บดิชาร์ดมันเต็มไปแล้วอ่ะคุณจะเสียดิชาร์ด1 หลอดเต็มอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของไทมิ่งและจังหวะหมดเลยซึ่งฟิกจะคอนโทรลได้หมดในซิมูลค่าของฟิกแต่ซิมูลค่าของซาเมียมันคอนโทรลพวกนี้ไม่ได้แล้วการที่คุณตีบอสตัวใหญ่ๆถ้าเกิดดาเมจคุณไม่ถึงจริงๆอ่ะคุณเบิร์ดดาเมจช่วงแรกไม่ได้ดีอ่ะซิมูลค่าซาเมียมันก็ไม่ได้ช่วยคุณขนาดนั้น แล้วผมเข้าใจนะว่าทุกคนจะคิดว่าซาเมียแรงกว่าฟิกแต่วันเนี้ยผมมาเทสแล้วไม่ใช่แค่ผมเพื่อนผมอีก3 ท่านอีก2 คนมาเทสด้วยซึ่งผมแอ t แทก18,000เขาแท็ก22,000เทสออกมาผลไปทางเดียวกันก็คือใช้ฟิกได้ดีกว่าดาเมจดีกว่าแต่ว่าทั้งผมและเพื่อนผมเนี่ยไปเทสมาในไบคอนจริงอ่ะก็ต้องบอกว่าในไบคอนแล้วซาเมียคือเดอะเบสจริงๆ เออก็วันนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ขออภัยถ้าเกิดตอบได้ไม่เคลียร์เท่าไหร่แล้วถ้าใครยังมีคำถามมีความสงสัยยังไงก็ลองทักมาคุยกันได้มาถามกันได้เนาะถ้าเกิดสุดท้ายนี้ก็ชอบกดไลค์แล้วกันกด Subscribe จะขอบคุณมากโอเคนะแล้วเจอกันขอบคุณครับ